สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ใช้กล้อง Sony เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำนะครับทิปส์หรือว่าทริคง่ายๆในการใช้งานให้มันง่ายขึ้นแล้วก็อาจจะสนุกขึ้นในบางคนด้วยเดี๋ยวมาลองดูกันว่ามีอะไรบ้างอย่างแรกเลยนะครับเวลากล้อง Sony เขาจะเลื่อนจุดโฟกัสได้ถูกไหมครับเขาก็จะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเลื่อนบนเลื่อนล่างทีนี้พอจะเอากลับมาอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมเราต้องคอยเลื่อนกลับมาเหรอไม่ครับเราสามารถกดปุ่มเดียวเพื่อให้มันกลับมารีเซนเตอร์ได้เหมือนเดิมเลยนะครับเดี๋ยวทำให้ดูว่ามีอะไรบ้างไปตรงนี้อาจจะเห็นจุดโฟกัสยากนิดนึงเห็นจุดโฟกัสไหมครับเนาะทีนี้จุดโฟกัสเนี่ยเราสามารถเลื่อนซ้ายเลื่อนขวายังไงก็ได้ถูกไหมฮะ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวายังไงก็ได้ตึงแล้วถ้าเราอยากให้กลับที่เดิมเราต้องเลื่อนกลับมาแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่ามีวิธีคือเราเลื่อนลงมาปุ๊บแล้วเราตั้งปุ่มหนึ่งนะครับช็อตคัทให้เป็นตัวโฟกัสสแตนดาร์ดนะครับเดิมมากับกล้องจะเป็นปุ่มนี้แต่ผมเปลี่ยนใหม่มาเป็นปุ่มนี้ลองดูนะครับกดทีเดียวปุ๊บเห็นไหมกลับมาอยู่ที่เดิมเลยอันนี้ก็จะง่ายขึ้นแล้วก็น่าจะช่วยเพื่อนหลายๆคนได้เหมือนกันแล้วก็ต่อมาครับเรื่องการตั้งค่าปุ่มลัดที่เราใช้งานบ่อยๆอย่างเช่นว่าเราตั้ง ISO บ่อยๆนะครับเราปรับตัว Memory Recall บ่อยๆหรืออะไรอย่างนี้ที่ผมเคยทำไปเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าการเข้าไปตั้งค่าเนี่ยมันเข้าไปตรงไหนและมีกี่วิธีในการตั้งค่าตรงนี้ได้บ้างไปครับเข้าไปที่เมนูนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้กระเป๋าสีเหลือง Operation Customize นะครับแล้วก็ Custom Key Dial Set ตัวนี้ลองดูกดเข้าไปเลยครับมันจะมีบอกอยู่ว่าตั้งค่าปุ่มตัวไหนยังไงบ้างสมมุติว่าเราอยากตั้งค่าปุ่ม AEL ตัวนี้นะครับเรากดที่ AEL ปุ๊บมันจะไปที่ AEL เลยแล้วเราก็กดเลือกเข้าไปนะครับแล้วเราก็เลือกได้เลยว่าเราจะให้ปุ่มนี้เป็นปุ่มที่ทำอะไรบ้างเราเลือกได้หมดเลยอันนี้ง่ายๆพอเสร็จแล้วก็กดออกจบต่อมาเราก็กดปุ่มนี้เพื่อตั้งค่าได้เลยอันนี้ง่ายๆครับไม่มีปัญหาต่อมาครับในการถ่ายรูปเนาะบางคนจะชอบถ่ายรูปแบบรวมเป็นชุดเลย20-30รูปแล้วก็มาเลือกแล้วก็มาต้องนั่งไล่ลบทีละรูปทีนี้เรามีวิธีแนะนำเราก็ปรับการดูรูปนะครับให้เป็นชุดเลยเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เลือกรูปที่เราต้องการแล้วที่เหลือมันจะลบทิ้งหายไปหมดเลยเดี๋ยวทำให้ดูว่าทำยังไงบ้างอย่างนี้นะฟังเสียงรั่ว1 2ผมรัวมาแบบนี้เนาะทีนี้ผมกดเข้าไปดูรูปนะครับเราก็ต้องเลื่อนดูทีละรูปรูปนี้ผมไม่เอาผมลบทิ้งนะครับแล้วถ้าเกิดผมเลือกแค่ถ่ายมา20ผมเลือกแค่2ผมต้องลบอีก18หรอเรามีวิธีทีนี้มาดูตรงนี้กันครับที่วิธีการดูรูปฟังก์ชันตัวนี้ที่playback option ตัวนี้แล้วก็ลงมาที่ display as a group นะครับเข้าไปเปิดมันปุ๊บเปิดเสร็จแล้วออกมาข้างนอกมากดดูรูปใหม่เห็นไหมครับมันจะขึ้นมาแบบนี้บอกว่ารูปที่เราถ่ายเป็นเซตแบบนี้เนาะเราก็กดเข้าไปดูรูปด้านในแล้วเราก็เลื่อนดูสมมุติเราชอบรูปนี้นะครับ C3 เป็นรูปกุญแจเห็นไหมครับเรากดใส่กุญแจไว้1เนาะเลื่อนไปอีกสัก 4-5 รูปเจออีกอันนึงเรากดใส่ไว้2จะมีรูปกุญแจขึ้นด้านบนเสร็จแล้วเราออกเห็นไหมครับเสร็จแล้วชุดเนี้ยเราเลือก2รูปไปแล้วนะครับเรากดลบตึ้งไปเลยทีนี้มันจะเหลือแค่2รูปที่เรากดเลือกไว้นี่กดเข้าไปดูเห็นไหมครับมันจะเหลือแค่2รูปที่เรากดเลือกไว้แล้วมันจะเหลือแค่นี้2รูปที่เรากดเลือกไว้ตอนนี้ก็ลองไปดูกันเนาะช่วยงานได้สำหรับคนที่ชอบถ่ายรัวบ่อยๆไม่งั้นต้องมากดเลือกทีละรูปทีละอันมันค่อนข้างลำบากเหมือนกันอันนี้ก็เป็นทริปนะครับเล็กๆน้อยๆที่เอามาแบ่งปันกันนะครับหรือว่าใครมีทริคอะไรยังไงอยากแชร์ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยครับอันนี้ยินดีมากๆยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปกับเราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย